การตกแต่งร้านเราแต่งสไตล์ลอฟนะครับเป็นเหล็กเป็นงานไม้งานปูนผสมกัน ส่วนของด้านบนนี้เป็นไม้ตะกูนะครับอันนี้เราปลูกเองปลูกอยู่ที่อำเภอสิเกานะครับข้างบนโครงสร้างที่เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเหล็กหลังคาเมทัลชีทบูสโกรบทั้งหมดนะครับเคาน์เตอร์นี้ออกแบบเองนะครับปุ่มนี้ทำที่ตรังปุ่มนี้ทำที่ตรังเคาน์เตอร์นี้มาจากเชียงใหม่นะครับแล้วก็โซนบาร์ข้างหลังเขาตู้ข้างหลังทั้งหมดมาจากเชียงใหม่ทั้งหมดถ้าจะให้พูดถึงคาเฟ่ในยุคสมัยนี้นะคะนอกจากที่จะให้บริการในเรื่องของเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีในส่วนของอาหารด้วยและเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในปัจจุบันที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะที่นี่ค่ะเขาให้บริการทั้งในส่วนของสถานที่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเช่าห้องจัดเลี้ยงนะคะหรือจะเป็นห้องพักค่ะเราอยู่กันที่นี่ค่ะโรงกาแฟมาเจอนี่ค่ะและด้านในเขาจะตกแต่งมีสไตล์การตกแต่งแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงการตกแต่งร้านเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะเข้ามาในร้านเจอเจ้าของร้านพอดีเลยค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่กันสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ออยนะคะแล้วก็โกแต๋วค่ะวันนี้หนูอยากให้โกแต๋วกับพี่ออยแนะนำโรงกาแฟมาเจอนี่ชื่อนี้มาได้ไงคะมาเจอนี่จะเป็นชื่อฝรั่งเศสภาษาฝรั่งเศสมาจอแน่มาเจอเนี่ยวันของฉันคือนึกไม่ถึงคือเรานึกว่ามาเจอนี่คืออยากให้มันเป็นจุดนัดพบนะคะเราหาคำที่มันพ้องกับคำใต้สักคำหนึ่งมันก็พ้องคล้ายๆกับคำเจอที่นี่ก็เลยเป็นมาเจอนี่การตกแต่งร้านเราแต่งสไตล์ลอฟนะครับเป็นเหล็กเป็นงานไม้งานปูนผสมกันนะครับกับงานเฟอร์นิเจอร์พวกนี้คือมาจากที่ไหนคะเฟอร์นิเจอร์ทั้งร้านเนี่ยจะมาจากเชียงใหม่ทั้งหมดเป็นปกติจะเป็นคนชอบงานไม้นะครับแล้วก็เคยมีบ้านอยู่เชียงใหม่มีสวนอยู่เชียงใหม่ก็ไปบ้านเชียงใหม่ทุกครั้งไปเจอร้านไหนขายเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกใจก็ซื้อเก็บส่วนของด้านบนนี้เป็นไม้ตะกูนะครับอันนี้เราปลูกเองปลูกอยู่ที่อำเภอสิเกานะครับข้างบนโครงสร้างที่เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเหล็กหลังคาเมทัลชีทบูสโกรบทั้งหมดนะครับโครงสร้างเป็นเหล็กแล้วก็เป็นทาสีดำด้านเก็บแล้วก็บิ้วข้างนอกปิดด้วยงานไม้นะครับเพื่อให้ดูซอฟต์ขึ้นหน่อยนะไม้ชนิดนี้คือจัดว่าเป็นไม้เนื้อแข็งหรือว่าไม้เนื้ออ่อนไม้ตะกูนี่ไม้เนื้ออ่อนไม้โตเร็วไม้เนื้ออ่อนไม้โตเร็วนี่อายุกี่ปีถึงเอามาทำได้คะอันนี้ประมาณ15 ปีนี่ขนาดโตเร็วแล้วนะ15 ปีครับประมาณ15 ปีแล้วก็แต่ไม้ตะกูต้องอยู่ในอาคารอย่างเดียวนะครับก็คือที่เห็นด้านหลังก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่ออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะเคาน์เตอร์นี้ออกแบบเองนะครับปุ่มนี้ทำที่ตรังปุ่มนี้ทำที่ตรังเคาน์เตอร์นี้มาจากเชียงใหม่นะครับแล้วก็โซนบาร์ข้างหลังเขาตู้ข้างหลังทั้งหมดมาจากเชียงใหม่ทั้งหมดค่ะไอ้ที่เป็นเม็ดๆนี่ก็คือว่าให้ช่างเข้ามาเรียงอะค่ะเพื่อนเป็นร้านนั้นทำเฟอร์นิเจอร์แล้วเขามีหัวไม้เหลืออยู่นะครับเราก็นั่งดีไซน์ไว้หัวไม้นี้มันน่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้เคยไปเจอที่โรงแรมที่สุขุมวิทนะครับเขาเอาหัวไม้นี้มาบิวแต่มันก็สวยกว่านี้เยอะนะครับเราก็ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคออกมาดูดีแล้วทีนี้ในส่วนของภายในอะค่ะตกแต่งเนี่ยก็จะเห็นว่าผนังเป็นงานปูนดิบอย่างนี้เรียกว่าเป็นขัดมันใช่ไหมคะนี่ขัดมันปูนขัดมันเมื่อ5 ปีที่แล้วยังยากอยู่เทคโนโลยีมันไม่ได้มากเหมือนตอนนี้นี่ขัดมันง่ายแล้วขึ้นใบถูใช่ตอนนี้สามารถไปซื้อขัดมันมาเป็นถังเลยแล้วก็ฉาบเหมือนฉาบปูนทั่วไปมันก็เอาขึ้นเป็นขัดมันแล้วแต่ถ้าเมื่อ5-6 ปีที่แล้วยังต้องขัดกับมือแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากครับเพราะช่างเมืองตรังก็ทำได้ดีครับทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ส่วนเราจะตกแต่งออกเป็น2 โซนนี้ก็จะดูดิบหน่อยนะครับไม่ใส่ฝ้าฝั่งนี้ก็จะดูให้มันซอฟต์ลงมานิดนึงนะครับก็มีฝ้าเพดาน ในโซ
นของ outdoor นะครับ outdoor ถ้าลูกค้าอยากนั่งดื่มกาแฟอยากนั่งคุยงานที่ไม่อยากอยู่ในห้องแอร์นะครับเรามี2โซน outdoor ก็มีโซนนี้นะครับแล้วก็โซนเรือนไม้ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวดูโซนนี้ก่อนนะครับ ค่ะโซนนี้ เราก็ตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะเน้นงานไม้แล้วก็ ค่ะ งานดีไซน์ มุมนี้เราออกแบบมาเนื่องจากว่าช่วงเปิดแรกๆเนี่ยลูกค้าวายเราเยอะมาก ค่ะ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ เลยมีขวดไวน์เหลือเยอะมากเลย ลูกขวดวายเหลือเยอะแล้วก็มาตกแต่งมุมนี้นะครับก็ ค่ะ ได้ดีไซน์งานเหล็ก เอางานเหล็กเข้ามาทำเป็นเชลฟ์แล้วก็เอาขวดมาเสียบเหมือนเอาขวดมาเก็บอ่ะ ก็คือตรงเนี้ยโครงใช้เป็นท่อสี่เหลี่ยม1 นิ้ว ใช่ แล้วก็ซอยด้วยท่อสี่เหลี่ยมขนาด4 หุนกันตกนะคะ ใช่ ข้างล่างก็ใช้ท่อสี่เหลี่ยม4 หุนด้วย ครับ 2 เส้น เป็น เอาไว้ เชลฟ์ เอาไว้ตั้งขวด ไว้รับรอง แบบนี้ ขวด ก็ดีเนาะแบบมันไม่เป็นฝุ่นเกาะข้างใต้ไงคือมัน ใช่ ทะลุลงไปเลยแล้วก็ ใช่ พนักงานก็กวาดทำความสะอาด และนี่โซนหนึ่งนะครับเดี๋ยว ค่ะ ไปเอาดออีกโซนหนึ่งนะครับ เออ เดี๋ยวนำไปส่วนของ outdoor ของที่ร้านอีกจุดหนึ่งอีกมุม คือ หง ตอนที่ กมุมหง ตอนที่เดินเข้ามา ครั มัน บ ดูเล็ก ครับ ๆ แต่พอเข้ามาปุ๊บเฮ้ยกว้างกว่าที่คิดเอาไว้อะในความรู้สึกตอนแรกหมายว่านึกว่าตรงนี้เหมือนกับเป็นกระท่อมน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้ามาในนี้คือแบบใหญ่ ตรงนี้ถือว่าเป็นโซนของเรือนไม้ตรงนี้ก็จะมี3โต๊ะนี่โต๊ะยาว โต๊ะยาวนี่คือไม้ชิ้นนี้คือทั้งชิ้นเลยหรือเปล่าคะ อันนี้ไม้ทั้งชิ้น ชิ้นเดียว มือนกัน เลยไหม ไม้ชิ้นเดียว อ๋อ ไม้ชิ้นเดียวครับ ค่ะ อันนี้ไม้พยอมทอง พยอมทอง ครับ อืม แล้ว ก็ ก็ คือ สไตล์เหมือนเดิมครับผนังเราก็จะหลอบนะครับหลังคาโครงสร้างเหล็กกระเบื้องนี่กระเบื้องเก่า ค่ะ เรามาลองพื้นขาว อืม แล้วก็เหมือนเดิมรูปภาพก็เป็นรูปภาพของศิลปินเมืองตรังมาโช ค่ะ ว์ แล้วก็คือด้านหลังฉากด้านหลังนี้แทน แล้วก็ ที่จะเป็นผนัง แทนที่เป็นผนัง ฉย ซึ่งจะดูแล้วมันอึดอัดมัน ค่ะ อาจจะคับแคบนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยเชลฟ์ขวดไวน์เหมือนเดิม เชลฟ์ขวดไวน์มันจะนอกจากจะเท็กเจอร์ของขวดไวน์สีขวดไวน์แล้วถ่ายรูปสวยแล้ว ค่ะ อากาศมันโฟลว์ได้ด้วย ค่ะเพ นะ ราะว่า ครับ ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่เลยนะคะเพราะว่าตรงนี้คือเหมียวเดินตั้งแต่เดินเข้ามาก็คือไม่ได้รู้สึกว่าร้อนมากเพราะว่า ครับ หลังคาเนี่ยอยู่ภายใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ ใช่ คือ ใช่ เดิม ใช่ เดิมต้นไม้ต้นนี้ก็คืออยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ซื้อมา แล้วทีนี้พอเวลาผ่านไปเขาก็โตขึ้นด้วยแข็งแรงขึ้น ซื้อมาก็เท่านี้มาแล้วครับ อ๋อแล้ว ซื้อมา แล้ว ก็ ก็ ต้น ใช้ร่ เท่าม นี้ เงา มา ข แล้วครับ องเขา แล้วก็เอามาสร้างอาคารเนี่ย อ๋อ ดีไซน์ให้มันเข้ากับสรีระของต้นไม้ ค่ะแล้วเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยลกน้ำจะเข้ามาในนี้ไหมคะ จะลงประมาณโซนนี้จะเปียกบ้างก็ อ๋อ ถือว่าเอาดอธรรมชาติไป ค่ะ ธรรมชาติไปถ้าตกหนักๆลูกค้าก็ต้องมุฟเข้าโซนของโซนทนในร้านโซนห้องแอร์โซนห้องจัดเลี้ยงไป แล้วนี่อะไรอะคะ อันนี้คือฉาก อันนี้ฉากแกะสลักอยู่ที่หน้าต่างที่บ้านที่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้บ้านที่เชียงใหม่ยังมีอะไรเหลืออยู่บ้าง มีตุ๊กแกอยู่ครับ มีตุ๊กแกอยู่เต็มไปด้วยตุ๊กแก ค่ะ ครับ มีกันศาสตร์เป็นใบจากด้วย คันศาสตร์ใช้จากนะครับจาก ค่ะ ใบทางหลังคาจากบ้านเรานี่แหละแถว ที่ตังมี บ้าน ค่ะ ควรนี่แหละ อ๋อ บินหลาบ้านควร ค่ะ เดี๋ยวนี้มีนะครับก็ลดเอาจากลดหลังคาเหล็กหลังคากระเบื้อง ค่ะ ลดให้มันซอฟต์ลงนิดหนึ่งก็ใช้ อ๋อไม่ให้ฝนสาดเข้ามาโดยตรง ฝนไม่สาดด้วยแล้วก็แสง มันลดความรู้สึกว่ามันแข็ง เพราะมันอันไหนเหล็กกับขวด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  อ๋อเอาไม้เข้ามาช่วยลดอารมณ์ ใช่ ความรู้สึกตรงนั้น ใช่ให้มันซอฟต์ ให้มันเบาลง นะครับ นี่ก็เป็น outdoor อีกโซนหนึ่ง ค่ะ outdoor อีกโซนหนึ่งนะครับเป็นบ้านต้นไม้ ค่ะ ก็ข้างบนสามารถนั่งได้ 7-8 ท่านนะค เจ็ รั ด บ แปดท่านเลยเหรอคะ 7-8 ท่านนะครับ อ๋อ ก็เป็นมีโต๊ะตรงกลางมีเก้าอี้หวายแล้วก็มีเก้าอี้รอบๆเป็นงานเหล็ก ดีไซน์ให้เข้ากับสรีระต้นไม้ ค่ะ นะครับ อ๋อเราใช้ช่องว่างของต้นไม้ต้นเดียว ใช่ใช่ ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะดูห้องจัดเลี้ยงด้วยกันนะครับ ค่ะ ห้องจัดเลี้ยงเริ่มต้นจากห้องนี้ก่อน เชิญ ค่ะ ทางนี้ได้เลยครับ
นี่ก็เป็นห้องจัดเลี้ยงห้องนี้ก็ขนาด 15 ท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือเป็นงานไม้อีก ก็เป็นงานไม้เหมือนกัน ค่ะ โต๊ะจากเชียงใหม่ทั้งหมดเหมือนกัน แล้วก็คือรอบนี้ผนังไม่เอาเป็นขัดมันแล้ว โซนนี้อยากจะให้รู้สึกมันมีมุมต่างของในร้านนิดนึงให้มุมต่างออกมาใส่สีให้มันซอฟต์ลงมานิดนึงครับนี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งอันนี้จะต่างจากห้องนู้น ค่ะ อันนี้จะเป็นหล่อไปเลย ก็เป็นงานเหล็กดำเหล็กลงสีดำไม้แล้วก็ตัดกับอิฐตัดกับอิฐแดง อ๋อใช้เป็นอิฐแดง ครับ เพดานใช้เป็นตะแกรงเหล็กฉีกทำเป็นเพดาน ตั้งเพดานไปเลยเอาเหล็กฉีกมาแล้วก็หลังคาเป็น2 ชั้นนะครับหลังคา ค่ะ 2 ชั้น คือสังเกตว่าหน้าต่างอ่ะเขาไม่ได้ตั้งตรงเนาะ มันจะเฉียงออกนิดนึง มีเหตุผลไหมคะ ด้วยสรีระต้นไม้ที่มาก่อน และก็เราอยากออกแบบรู้สึกว่าเคยไปนั่งเรือแล้วในเรือเนี่ยผนังมันจะเอียงออกไปกับว่ามันไม่แตกต่างถ้าเกิดเราตั้งผนังมันขึ้นมาตรงมันไม่เหมือนไม่มีดีไซน์ ค่ะ มันเหมือนเฉย ค่ะ ๆนะฮะพอเราทำแบบนี้มันตอบโจทย์ขึ้นมา1ห้องดูกว้างขึ้นโปร่งขึ้น แล้วก็ลูกค้าก็เห็นว่าใช่มุมนิดมุมหน่อย ค่ะ เราเก็บรายละเอียดดีไซน์หมด อ๋อ ครับ ก็คือเป็นที่มาว่าทำไมกระจกจะต้องเอียงออกไปด้านนอกแต่มันก็จริงนะทำให้ห้องนี้รู้สึกกว้างขึ้น ใช่ใช่ โซนนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นห้องจัดเลี้ยงเล็กๆเหมือนกัน15 ท่าน ซึ่งอยู่ในโอมหลอดหมายความว่าอะไรโอมหลอดคือการให้บริการห้องพัก ค่ะ ที่ไม่ใช่โรงแรมไม่เกิน4 ห้อง อ๋อ นะครับถ้าเกิน4 ห้องแต่ไม่เกิน8 ห้องจะเป็นโอมสเตย์ อืม ถ้าเกิน8 ห้องไปแล้วโรงแรมเท่านั้น เป็น โรงแรมทุกกรณีนะครับ ค่ะ ของเราก็จะมีบริการข้างบนอยู่2 ห้องพักข้างล่างหนึ่งห้องพักแล้วก็ในห้องพักก็มีห้องรับแขกอยู่ในตัว ค่ะ นะครับแล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมด ไม่ใช้เสาปูนเลย ค่ะ เป็นโครงสร้างเหล็ก อ๋อ หมดนะครับ พอเป็นเหล็กหมดมันก็เลยทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น งานเสร็จเร็วขึ้น ค่ะ เมื่อก่อนเรา โกพอจะเปรียบเทียบได้ไหมคะว่าระหว่างเราทำเป็นโครงเหล็กหมดกับทำปูนหมดเนี่ยระยะเวลาเราต่างกันเยอะไหมคะ ถ้างานปูนใช้2 เดือน ค่ะ อันนี้เดือนครึ่ง อืม เดือนครึ่งเสร็จ ค่ะ เดือนครึ่งเสร็จเหล็กอาจจะต้นทุนสูงกว่างานปูนงานนู่นนี่นั่นหน่อยแต่ว่ามันประหยัดเวลาเรื่องแรงงานลงไป ค่ะ มันเสร็จเบ็ดเสร็จแล้วมันจะถูกกว่า ก็คือว่าทันใจเรา ทันใจกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ ค่ะ ไม่มีเศษหินเศษปูนเศษนู่นเศษนี่มากมายที่มาปวดหัวเพราะเหล็กเราสามารถดีไซน์ เหมือนเหล็กเสาเนี่ย6 เมตร เราก็ไม่ตัดเลยนะครับ ยืน6 เมตร6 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 เมตรยืนเลย อ๋อ ดีไซน์ให้เท่ากับความยาวของเหล็กไม่ให้เหลือเศษน้อยที่สุด ค่ะ ตอนนี้ ครับ คือพื้นที่ที่ว่า3 ไร่เนี่ยคือ ครับ ที่เห็นอยู่ทั้งลานจอดรถทั้งหมดนี้เลย ใช่ ใช่ไหมคะ ใช่นี่เข้ามาถนนก็เป็นของเราทำถนนเองแล้วลานจอดรถทั้งหมด ค่ะ ในร้านรองรับลูกค้าจอดรถได้ประมาณ40 คัน อืม นะครับ ค่ะ 40 คัน ค่ะ แล้วส่วนข้างหลังรอพัฒนานะครับอันนู้นก็คงจะเป็นที่พักต่อไป ค่ะ นะครับ ที่เขียนเอาไว้แล้ว แต่พี่โควิดมาดักไปสักนิดนึง ครับ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวถ้าโกขึ้น โรงแรมจะเข้ามาบุก บุกขอความรู้ ด้วยความ แล้วก็ชมบรรยากาศกันในอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในวันนี้นะคะเราได้สาระดีๆมากมาย ได้ไอเดียแจ่มๆนะคะ จากโกแต๋วเยอะมากเลยต้องขอบคุณโกแต๋วมากๆค่ะ ยินดีครับ สวัส ยินดีครับคุณเหมียวยินดีครับ ค่ะ และใน EP หน้านะคะเหมียวจะพาไปชมที่ไหนยังไงอีกนะคะ เดี๋ยวรอชมและติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ